Keep Row และ Remove Row ทั้งหมดนี้อธิบายไว้ในคลิปนี้แล้วครับผมมีตารางข้อมูลนะครับมีทั้งหมด23บรรทัดผมต้องการจะเลือก10บรรทัดแรกนะครับผมสามารถทำได้โดยไปที่ Home แล้วก็ผมเลือก Keep Row ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Keep Top Row จากนั้นผมระบุว่าผมจะเอาทั้งหมด10บรรทัดนะครับก็คือ10โลกดโอเคแบบนี้นะครับเราก็จะได้ข้อมูล10บรรทัดแรกตามที่เราต้องการมาทีนี้ถ้าเราอยากได้ข้อมูล10บรรทัดสุดท้ายบ้างวิธีทำนะครับเราไปที่ Keep Row เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราเลือก Keep Bottom Row ตรงนี้นะครับกดโอเคแล้วก็ Number of Row เราเลือก10กดโอเค แบบนี้ครับเราก็จะได้10บรรทัดสุดท้ายนะครับนับจากล่างสุดทีนี้ถ้าเราอยากได้ข้อมูลเป็นช่วงนะครับอย่างเช่นเราอยากได้ข้อมูลช่วงบรรทัดที่11ถึง15นะครับเราสามารถทำได้โดยไปที่ Keep Range Row ตรงนี้แล้วเราระบุว่าเราจะเอา First Row ก็คือบรรทัดที่11เราเอาถึงบรรทัดที่15เพราะฉะนั้นนับไปอีก5บรรทัดกดโอเค ข้อมูลที่ได้นะครับก็จะกลายเป็นบรรทัดที่11ถึง15แต่ว่าสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้มันระบุว่ามันเอาบรรทัดที่10แล้วก็นับไปอีก5นะครับสาเหตุที่เลขตรงนี้มันเป็นเลข10นะครับเพราะว่าในตัว Power Query บรรทัดแรกมันคือบรรทัด0มันไม่ใช่บรรทัด1ดังนั้นถ้านับไปทั้งหมด11บรรทัดมันจะตกที่บรรทัดที่10 ตัว M code มันก็เลยโชว์เป็น10แล้วก็คอมมา5ลักษณะนี้ทีนี้เราลองมาดูอีกเคสหนึ่งเราต้องการจะเลือกข้อมูลที่ซ้ำของคอลัมน์ Product นะครับข้อมูลใดที่มันไม่ซ้ำเราจะ fill ทิ้งแล้วก็เราจะเก็บเฉพาะข้อมูลที่มีซ้ำกันอย่างเช่นแอปเปิลเนี่ยครับมันมีซ้ำตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเก็บไว้นะครับส่วนข้อมูลที่มันไม่ซ้ำเราจะไม่เอาวิธีทำนะครับเราไปที่ Keep Row ตรงนี้แล้วก็สามารถกด Keep Duplicate ตรงนี้ได้เลยมันก็จะกรองมาเฉพาะข้อมูลที่มันซ้ำนะครับเดี๋ยวให้ง่ายนะครับผมจะสอร์ตตามชื่อ จะเห็นว่ามีแอปเปิลซ้ำมีบานาน่าซ้ำแครอทเอ็กแพลนแล้วก็แมงโก้นะครับอันนี้คือผลที่ได้เราสามารถใช้ Keep Duplicate Row ตรงนี้เพื่อตรวจสอบข้อมูลได้นะครับว่ากรณีถ้าเรามีข้อมูลเยอะๆมีหลายๆบรรทัดเป็นพันบรรทัดถ้าเราอยากเห็นว่าข้อมูลใดมันซ้ำกันบ้างเราใช้วิธีนี้ช่วยได้ อีกเคสหนึ่งที่เราใช้กันบ่อยนะครับก็คือการเช็ค Error ว่ามี Error อยู่ที่แถวไหนบ้างนะครับวิธีทำนะครับข้อมูลตอนนี้เรามี Error อยู่ที่บรรทัดนี้บรรทัดนี้แล้วก็บรรทัดนี้นะครับโดยที่บรรทัดที่2เนี่ยมัน Error เฉพาะ Unit Price นะครับแต่ว่า Quantity มันไม่ได้ Error ผมจะลองนะครับไปที่ Quantity แล้วก็ผมเลือก Keep Error กดโอเคเข้าไปนะครับมันก็จะฟิลมาเฉพาะคอลัมน์ที่เป็น Quantity แต่ Unit Price บรรทัดเมื่อสักครู่มันไม่ได้ Error มันก็จะฟิลทิ้งไปทีนี้ถ้าเราอยากได้ข้อมูลที่เป็น Error ของ Unit Price ด้วยนะครับเราก็เลือกคอลัมน์ Quantity แล้วก็ Unit Price 2คอลัมน์นะครับแล้วก็กด Keep Error มันก็จะดึงข้อมูลที่ Error มาของ2คอลัมน์นี้นะครับสังเกตว่าในตัว Formula Bar นะครับมันก็จะอ้างอิง2คอลัมน์แต่ถ้าเราอยากได้ข้อมูล Error ของทุกคอลัมน์เลยนะฮะเราสามารถทำได้โดยเลือกทุกคอลัมน์นะครับไปที่คอลัมน์แรกก่อนแล้วก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็ไปเลือกคอลัมน์สุดท้ายนะครับแล้วก็ Keep Row แล้วก็ Keep Error แบบนี้นะครับเราก็จะได้ข้อมูลที่ Error ไม่ว่าจะเป็นบรรทัดใดหรือว่าคอลัมน์ใดของทั้งตารางออกมา
การ remove row ก็มีหลักการเดียวกันกับการ keep row นะครับจากตัวอย่างนี้นะครับผมจะ remove 10บรรทัดแรกออกผมไปที่ remove row นะครับแล้วก็ผมเลือก remove top row จากนั้นผมใส่ว่าผมต้องการ10บรรทัดแรกนะครับลบออกไปนะครับผมกดโอเค10บรรทัดแรกก็จะถูกลบออกไปแล้วก็ข้อมูลก็จะเริ่มตั้งแต่บรรทัดที่11ถึงบรรทัดที่23ซึ่งเป็นบรรทัดสุดท้ายนะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราต้องการ remove จากบรรทัดสุดท้ายนะครับเราก็จะใช้ remove bottom row จากข้อมูลนี้นะครับผมต้องการลบ10บรรทัดสุดท้ายออกผมไปที่ remove bottom row นะครับแล้วก็ผมใส่เลข10กดโอเคนะครับข้อมูลนี้ของเดิมมีอยู่ทั้งหมด23บรรทัดตอนนี้มันถูกลบบรรทัดสุดท้ายนะครับเป็น10บรรทัดสุดท้ายออกข้อมูลก็จะเหลือแค่บรรทัดที่13นะครับ การ remove row นะครับมันยังสามารถ remove บรรทัดให้มันสลับกันได้ด้วยนะครับเรามาลองดูกันนะครับผมไปที่ remove row แล้วก็ผมเลือก alternate row นะครับมันก็จะมี pop up ขึ้นมานะครับมันก็จะถามว่าบรรทัดแรกที่จะ remove คือบรรทัดอะไรนะผมระบุว่าเป็นบรรทัดที่1แล้วก็ number to remove นะครับต้องการ remove กี่บรรทัดนะครับผมกด2ก็คือ remove ทุก2บรรทัดแล้วก็ number row to keep ก็คือเราจะ keep ทุก3บรรทัดนะครับเป็น1 2 3กดโอเคผลที่ได้นะครับเราบอกว่าเราจะ remove ทุก2บรรทัดดังนั้นบรรทัดที่1กับ2มันถูก remove ออกไปแล้วก็มันจะเก็บข้อมูล3บรรทัดติดกันก็คือ3 4 5แล้วก็ถูก remove อีก2บรรทัดก็คือบรรทัดที่6และ7และข้อมูลมันจะเก็บต่อเนื่องกันอีก3บรรทัดเป็น8 9 10ลักษณะนี้นะครับสลับกันไปเรื่อยๆถัดไปมันก็จะเอาบรรทัดที่11กับ12ออกไปแล้วก็จะเก็บบรรทัดที่13 14 15ลักษณะนี้ทีนี้เราลองมาทดสอบใหม่นะครับผมกลับไปที่ ป๊อปอัพตัวนี้นะครับผมลองบอกว่าบรรทัดแรกที่จะ remove นะครับผมจะเริ่มที่5นะครับกดโอเคมันจะเก็บบรรทัดที่1 2 3 4ไว้นะครับแล้วก็มันจะถูกลบตั้งแต่บรรทัดที่5ก็คือ5กับ6มันจะหายไปแล้วก็มันจะเก็บ7 8 9ก็คือเราบอกว่าเรา keep ทุก3โรนะครับ แล้วก็10 11มันจะเว้นแล้วก็3โรถัดไปก็คือ12 13 14การใช้ alternate row ตรงนี้อาจจะเข้าใจยากสักนิดหนึ่งนะครับการ remove duplicate row นะครับก็คือการลบบรรทัดที่ซ้ำออกอย่างยกตัวอย่างตอนนี้ผมมีข้อมูล23รายการนะครับที่ Product มันจะมีข้อมูลซ้ำอยู่อย่างเช่น Apple ก็มีบรรทัดที่1แล้วก็บรรทัดที่10นะครับ อย่าง Banana มีบรรทัดที่2แล้วก็มีบรรทัดที่12ผมจะลองนะครับกด remove row แล้วก็ไปที่ remove duplicate สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้อมูลจะเหลือแค่21บรรทัดข้อมูล Apple นะครับจะมีที่บรรทัดที่1แล้วก็บรรทัดอื่นเมื่อกี้นะครับมันถูกลบออกไปแล้ว Banana ก็เหมือนกัน Banana ก็จะมีแค่บรรทัดที่2นะครับส่วนบรรทัดอื่นๆก็จะถูกลบไปแล้วดังนั้นการสั่งremove duplicate row นะครับมันจะทำให้คอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์ที่เลือกมันจะเกิดเป็น unique list เกิดขึ้น การ remove blank row นะครับก็คือการ remove บรรทัดทั้งบรรทัดที่มันเป็นค่า null ทุกคอลัมน์ออกนะครับอย่างยกตัวอย่างตอนนี้บรรทัดที่17เนี่ยนะครับมัน null ทุกคอลัมน์ยกเว้นคอลัมน์ index ผมจะลองสั่ง remove ออกนะครับผมไปที่ remove row แล้วก็ผมกด remove blank row ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีสเต็ปใหม่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าบรรทัดที่17มันยังมีข้อมูลอยู่เพราะว่าคอลัมน์ index ตรงนี้นะครับมันไม่ null มันไม่เป็น blank นะครับ
ดังนั้นมันจะลบไม่ได้ถ้าเราอยากจะลบนะครับเราต้องเอาคอลัมน์ index ออกก่อนผมถอยกลับไปใหม่นะครับแล้วก็ผม remove คอลัมน์ index ทิ้งนะครับจากนั้นข้อมูลเราจะเหลือแค่นี้นะครับทุกคอลัมน์นะครับจะกลายเป็น null จากนั้นผมสั่ง remove row ตรงนี้นะครับแล้วก็ remove blank row ข้อมูลที่เป็น null เมื่อสักครู่มันหายไปแล้วนะครับดังนั้นการใช้ remove blank row นะครับต้องระวังนิดหนึ่งว่าทุกคอลัมน์มันต้องเป็น blank จริงๆนะครับก็คือข้อมูลเป็น null ถ้ามีคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งมันไม่ใช่ null มันจะ remove ไม่ออกเรามาดูการ remove error บ้างคอนเซปต์เดียวกันกับการ keep error นะครับผมไปที่คอลัมน์ quantity นะครับซึ่งมันจะมี error อยู่1จุดก็คือตรงนี้นะครับในขณะที่ unit price มันมี error อยู่2ที่ตรงนี้ถ้าเราอยากจะ remove error เฉพาะคอลัมน์ quantity นะครับเราเลือกคอลัมน์ quantity เอาไว้แล้วก็เรากด remove error ของคอลัมน์ quantity นะครับมันก็จะหายไปแต่ว่าบรรทัดที่เป็น error ของ unit price มันก็ยังอยู่ดังนั้นถ้าเราอยากจะ remove error ของข้อมูลทุกคอลัมน์นะครับเราต้องเลือกทุกคอลัมน์แล้วกด remove นะครับวิธีทำผมไปที่คอลัมน์ index นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์แรกกด shift แล้วไปคอลัมน์ unit price ซึ่งเป็นคอลัมน์สุดท้ายเลือก remove row แล้วก็ remove error วิธีนี้นะครับมันก็จะ remove ทุกบรรทัดทุกคอลัมน์ที่มี error ออกการใช้ keep row หรือว่า remove row ส่วนใหญ่นะครับจะใช้ในการจัดการข้อมูลเพื่อเช็คหรือว่าหาค่า error หรือว่าค่าซ้ำต่างๆยกตัวอย่างกรณีข้อมูลของเรามีข้อมูลอยู่เป็นพันหรือว่าเป็นหมื่นบรรทัดถ้ามันมี error ขึ้นมาเราจะหายากมากถ้าเกิดว่าเราหาด้วยตาเปล่าหรือว่าใช้การ scroll down หาเองแต่ถ้าเราสามารถ sort โดยใช้การ keep row เราก็จะหาข้อมูลนั้นออกมาได้โดยง่ายนะครับหรือว่าการหาค่าซ้ำต่างๆที่อยู่ในเทเบิลเราก็สามารถใช้ keep duplicate row ได้ในทางกลับกันข้อมูลบางกรณีเราไม่ได้สนใจค่า error นะครับเราต้องการกรองค่า error หรือว่าค่าซ้ำออกเพราะว่าค่าต่างๆเหล่านี้ถ้ามันมีอยู่ในโมเดลของเรามันจะทำให้สเต็ปการคำนวณถัดๆไปอาจจะ error ได้ดังนั้นทางแก้ทางหนึ่งก็คือเราจะสามารถใช้ remove error หรือ remove duplicate ตัวนี้ในการช่วยกรองข้อมูลได้ นอกจากนั้นการใช้ remove blank row นะครับก็จะเป็นการลบข้อมูลบรรทัดที่ไม่มีข้อมูลซึ่งมันเป็นบรรทัดที่มันไม่จำเป็นมันก็จะทำให้ตารางข้อมูลของเราเล็กลงด้วยถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย